สวัสดีครับตัวนี้เป็น Sonos Mini Extreme นะครับเป็นหนึ่งใน Sonos Mini R4 นะก็เป็นสวิตช์ Wi-Fi อีกตัวหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในลักษณะที่ปลอดภัยนะครับเขาจะมี N ตัวนี้เป็น N ที่เชื่อมต่อกันนะครับไฟเข้าก็คือ L in กับ N แล้วก็ L out กับ N ไปใช้งานนะครับเขาก็จะมีลักษณะการควบคุมโดยการเชื่อมต่อ Wi-Fi เปิดปิดผ่านแอปก็ได้นะครับแล้วก็กดเปิดปิดผ่านสวิตช์ตัวนี้ก็ได้หรือจะกดเปิดปิดผ่าน S1 กับ S2 สัมผัสกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณจะเอามาประยุกต์นะผมจะเอามาประยุกต์ให้สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้ตั้งเวลาได้นะครับแล้วก็จะกดปุ่มนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือผมจะใส่สวิตช์ตัวนี้มาเพิ่มเพื่อที่จะสั่งให้ S1 S2 แตะปล่อยสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นเปิดปิดนะครับผมเอาสวิตช์ตัวนี้ไว้บริเวณที่ล้างจานนะครับเวลามือเราเปียกๆเนี่ยก็จะสามารถเปิดปิดได้อย่างปลอดภัยนะครับหรือจะเป็นบริเวณที่มีโอกาสโดนน้ำฝนก็ได้นะตัวนี้ไม่อันตรายเพราะว่าไฟของ S1 กับ S2 เนี่ยเป็นโวลต์ต่ำนะครับผมเคยทดสอบด้วยแหละเดี๋ยวผมทดสอบให้ชมซึ่งคุณจำเป็นจะต้องต่อให้ถูกต้องนะไฟ L in เนี่ยต้องเป็น L จริงๆนะครับห้ามสลับขั้วนะถ้าเป็น L เข้าตรงนี้ก็ถือว่าทุกอย่างปลอดภัยครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ชมผมใช้สวิตช์ที่เป็นลักษณะเดียวกันตัวนี้มาก่อนตัวนี้มันเสียนะครับเนื่องจากว่าใช้มานานแล้วก็ลักษณะการทำงานเขาจะปิดอัตโนมัติมันแปลกๆนะผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เป็น Sonos Mini R4 ตัวนี้นะครับสเปคก็ตามนี้นะครับสเปคจะเป็นเขียนว่า Mini R4 แล้วก็เป็น Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับOutput กับ Input ก็เป็นไฟ220โวลต์นี่แหละนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้กำลังไฟสูงสุดก็คือ 2,200 วัตต์นะครับก็คือ10แอมป์แม็กตามนี้นะครับสายแรกครับตัวนี้เป็นไฟเข้านะครับเป็น L in นะครับที่ถอดมาฉะนั้นเราก็ต้องใส่ที่ L in ครับสังเกตดูไฟกระพริบครับพร้อมเชื่อมต่อโซนับจะกระพริบ3ครั้งหยุดนะครับลองเช็คนิดนึงผมจะจิ้มที่ L in นะครับเช็คชัวร์ว่าใช่หรือเปล่าโอเคไฟติดนะครับนี่นะไฟ L in ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้ N ไม่มีไฟส่วน L out ก็ไม่มีไฟจากนั้นเราก็เปิดแอป eVlink ครับกดเครื่องหมายบวกนะครับเพิ่มอุปกรณ์จากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับผมจะเชื่อมเป็น Macman 24 นะครับตัวนี้มือถือเข้าร่วม Wi-Fi ก่อนแล้วเราเลือกมือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับจากนั้นกลับมาที่แอปก็จะขึ้นรหัสผ่านแล้วก็ชื่อ Wi-Fi อย่างถูกต้องแล้วก็ถัดไปครับปล่อยให้เขาสแกนแป๊บหนึ่งมาแล้วครับเจอแล้ว Sonos Mini R4 นะครับกดเครื่องหมายบวกเชื่อมต่อโอเคเชื่อมแล้วครับแล้วก็ถัดไปครับชื่อยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับถัดไปยังไม่ต้องแชร์ครับก็ถัดไปเสร็จสิ้นเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ผมสามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับตอนนี้สังเกตดูไฟของตัวนี้ก็จะติดนิ่งนะผมจะเปิดพัดลมนะครับโอเคเปิดพัดลมแล้วปิดก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงลมเข้าไมค์หรือเปล่าโอเคผมปรับออกนิดนึงนะตอนนี้เราสามารถที่จะควบคุม Sonos Mini R4 ได้ผ่านตัวปุ่มนี้เนี่ยครับโอเคเราก็สั่งผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับได้2ทางแล้วนะครับสามารถสั่งผ่านแอป Sonos จากที่ใดก็ได้ในโลกถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ 4G 5G เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ควบคุมได้ตัวนี้อยู่ที่บ้านนะครับคุณสามารถเอาไปฝังฝ้าก็ได้อยู่บนเพดานก็ได้หรือใส่เต้าสวิตช์ก็ได้นะครับใส่ในตู้ไฟก็ได้หมดเลยตัวนี้แต่ก็ต้องเช็คสัญญาณ Wi-Fi นิดนึงนะถ้าตู้ไฟเหล็กเนี่ย Wi-Fi ไม่ผ่านนะครับคราวนี้ผมจะต่อสวิตช์ตัวนี้ออกมาเดี๋ยวผมจะวัดความต่างศักย์ก่อนว่าความต่างศักย์สูงหรือเปล่านะครับ
มาวัดไฮโวลต์ก่อนนะโวลต์ที่เป็น N เทียบกับ L in คือไฟเข้านะครับตัวนี้คือ225โวลต์นะครับตามนี้แล้วถ้าเรามาเช็คโวลต์ S1 เทียบกับ S2 นะครับไม่ขึ้นนะครับปรับลงมานิดนึงโอเคอยู่ที่ประมาณ4โวลต์นะครับตอนนี้ผมปรับที่ความละเอียด20นะอยู่ที่ประมาณ4โวลต์นะครับเทียบกันประมาณ4โวลต์กระแสสลับประมาณ8โวลต์ครับพอเทียบกันแบบนี้คือประมาณ8โวลต์นะครับเป็นกระแสสลับลองสลับขั้วนิดนึงสลับบวกเป็นลบลบเป็นบวกต่างศักย์กันอยู่ที่ประมาณ8โวลต์ครับผมจะลองวัดเป็นกระแสตรงนิดนึงประมาณ5โวลต์6โวลต์ครับแล้วก็ตรงนี้คือ8โวลต์นะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เขาเป็นโวลต์ต่ำก็จะไม่อันตรายนะครับคุณสามารถเอาไปบริเวณที่เป็นล้างมือได้โดนฝนได้นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบเพื่อที่จะให้ไฟต่ำไปควบคุมไฟสูงนะครับผมต่อ S1 กับ S2 ออกมาแล้วนะครับ S1 กับ S2 จะแตะปล่อยกันแบบนี้แตะและปล่อยแตะและปล่อยนะครับมาดูกันว่าการสั่งงานจะเป็นลักษณะไหนนะครับอันนี้เปิดสวิตช์ครับสังเกตดูไฟเข้าแล้วนะครับตัวโซนอฟ Wi-Fi ก็กำลังกระพริบเพื่อเชื่อมต่ออยู่นะครับถ้า Wi-Fi ติดนิ่งแสดงว่าเขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ควบคุมผ่านมือถือได้ตอนนี้ Wi-Fi ติดนิ่งแล้วนะครับเปิดครับสังเกตดูพัดลมทำงานปิดนะครับโอเคพัดลมหยุดนะครับควบคุมผ่านมือถือก็น่าจะได้แล้วคราวนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นท็อกเกิลสวิตช์เปิดพัดลมครับเห็นไหมครับปิดพัดลมครับตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนสถานะเท่านั้นเองถ้าแตะเปิดแตะปิดนะครับเขาจะเป็นตรงกันข้ามเปิดนะครับแล้วเรากดที่สวิตช์ตัวนี้เขาก็จะเป็นตรงกันข้ามพร้อมกับปิดที่มือถือนะครับแล้วถ้าเราเปิดตรงนี้ล่ะตรงกันข้ามมือถือก็จะเปิดเป็นสวิตช์อเนกประสงค์ควบคุมที่จุดไหนก็ได้นั่นเองนะครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆนะครับเปิดปิดผ่านตัวนี้ง่ายๆแล้วไม่เป็นอันตรายด้วยโดนน้ำได้นะครับไปจุดนี้ถือว่าเราเอาตรงนี้ซ่อนกันน้ำไว้ไกลๆหน่อยก็จะปลอดภัยนะครับเราสามารถควบคุมไฟสูง220โวลต์ด้วยการบังคับตรงนี้ไฟที่ผ่านมาตรงนี้จะแค่ประมาณ8โวลต์เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าปลอดภัยตรงนี้จับได้แล้วก็ไม่ช็อตนะครับการต่อก็ไม่ยุ่งยากครับถ้าใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าต้องการโซนอฟมินิ R4 ตัวนี้เอาไปใช้งานก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือตามตะกร้าก็ได้ผมใส่ไว้ให้หมดแล้วนะครับแต่คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ